แบบเนี้ยให้ไปกินลงเป็นเวรกรรมของหนูจริงเลยนะที่เกิดเป็นลูกแม่เนี่ยแกนี่ซื้อของมาเยอะเลยนะเนี่ยนิดเดียวเองเออแล้วรถแกจอดที่ไหนอ่ะอ๋อรถฉันหรอฉันจอดไว้อีกฝั่งอ่ะอ๋อหรอให้ฉันไปส่งไหมไม่เป็นไรดีกว่าฉันว่าเดี๋ยวฉันเดินไปง่ายกว่าได้ได้งั้นเจอกันนะฉันไปก่อนจ้าบ๊ายแถวนี้ไม่มีวินเลยเหรอเนี่ยแล้ววินมันอยู่ตรงไหนเนี่ยครบเลยมั้งใครเขาใส่เสื้อผ้าซ้ำกันล่ะคะแม่เพื่อนหนูนะเขาไม่เคยใส่เสื้อผ้าซ้ำกันเลยสักวันแล้วแม่รู้ไหมบ้านเพื่อนหนูอะรวยขนาดไหนแต่เพราะว่าหนูอะเกิดมาเป็นลูกแม่ไงเลยไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาอะก็เพราะเราไม่ค่อยมีอะเราก็ต้องประหยัดนะลูกประหยัดเหรอถ้าแม่อยากประหยัดอะก็เชิญแม่ประหยัดไปคนเดียวเถอะนะหนูไม่อยากใช้ชีวิตติดดินเหมือนแม่หรอกและอีกบ้านหลังเล็กๆซนๆแบบเนี้ยหนูก็ไม่อยากอยู่นะหรอกถึงแม่จะไม่ค่อยมีเงินแต่อะไรที่ปลายฟ้าอยากได้แม่ก็หาให้ลูกได้ทุกครั้งไม่ใช่หรอแต่มันไม่พอไงแม่อย่างแม่ไม่มีปัญญาหาให้หนูได้หรอกเอกสารมาให้หนูที่ออฟฟิศหน่อยสิว่าแล้วว่าลูกต้องลืมแม่ก็อุตส่าห์มาวางที่โซฟาให้แล้วนะเนี่ยโอ้ยขี้ลืมจริงๆลูกสาวแม่คนนี้แม่อย่าบ่นมากได้ปะหนูบอกให้แม่มาให้แม่ก็มาให้สิหรือถ้าแม่ไม่อยากเอามาให้นะแม่ก็ซื้อรถให้หนูสิหนูไม่อยากนั่งรถเมย์แล้วถ้ามีรถนะป่านเนี่ยหนูกลับไปเอาเองได้ละไม่ต้องเสียเวลาที่แม่เอามาให้หนูหรอกปลายฟ้าก็รู้ช่วงนี้แม่ยังไม่ค่อยมีเงินปลายฟ้ารอก่อนนะลูกแต่ช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนอะแม่ก็ไม่เคยมีเงินให้หนูหรอกรู้แบบนี้แล้วอะหนูก็ไม่อยากพึ่งแม่นักหรอกนะที่หนูมีทุกวันนี้ได้อะเพราะตัวหนูเองทั้งนั้นแหละตั้งใจเรียนจนได้เกียรตินิยมจนมีงานดีๆทำอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ใช่แม่ไม่อยากให้แต่แม่ไม่มีเงินจริงๆหนี้อย่างอื่นก็ยังต้องจ่ายนะลูกที่พูดแบบเนี้ยเพราะแม่กลัวตัวเองมีหนี้เพิ่มไงแล้วก็ไม่อยากให้ลูกสบายมันเป็นเวรกรรมของหนูจริงๆเลยนะที่เกิดเป็นลูกแม่เนี่ยดูเพื่อนหนูสิมีรถดีๆขับเกิดมาก็รวยพ่อแม่ก็มีเงินให้ใช้สังคมที่หนูอยู่บ้างหรอหนูอยากเข้าสังคมที่มันดีๆแม่ขอโทษที่แม่จนไม่ร่ำรวยเหมือนพ่อแม่คนอื่นเขาเลยทำให้ลูกไม่พอใจแค่รถคันเดียวอ่ะหนูมีปัญญาหาเองได้แม่ไม่ต้องให้หนูหรอกแค่แม่เอาเอกสารมาให้หนูที่ออฟฟิศก็พอแล้วดูคุยกับแม่ดิถ้าไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ยเป็นแม่ลูกกันอะจริงแกเป็นลูกภาษาอะไรอะพูดจากับแม่แบบเนี้ยคุณป้ามาหาใครเหรอคะพอดีป้าเอาเอกสารมาให้ปลายฟ้าจ้ะอ๋อค่ะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปเรียกไฟฟ้าให้นะคะจ้าจ้าจ้ารอแป๊บนึงนะคะป้าจ้าขอบใจมากนะจ๊ะคันกว่าแม่หนูเอาแต่โทษแม่ที่ทำให้หนูเกิดมาจนน่ะแต่หนูไม่เคยโทษตัวเองเลยที่โตขนาดนี้แล้วอ่ะ
ยังขอเงินแม่ใช้อยู่เลยอ่ะหนูขอโทษนะแม่หลังจากนี้อ่ะหนูจะไม่ทำให้แม่ลำบากพ่อหนูอีกนะต่อไปนี้หนูจะดูแลหนูก็เลี้ยงแม่เองนะจะลูกกลัวว่ะเขาไม่เห็นน่ะไม่ต้องอย่าคันเร่งไม่ได้เหยียบปล่อยเบรกเฉยกลับให้ตรงตรงไหนตรงเนี่ย